เราก็คิดในแง่ดีมันก็จะได้เงินจากบ้านอยู่ดีใช่ไหมแล้วอาจจะรอดกันก็อาจจะไม่มีอะไรกันอย่าเลยเนาะอย่าให้มีเลยนี่เอาโดนเทไปจ้ะมันใหญ่ไปกันเลยอันนี้เผ็ดน้อยพอนะครับพี่เบลได้ครับ